ครับก็ข้าวบนเรือนะฮะตอนนี้กำลังจะมากินข้าวนะครับอันนี้กับข้าวนะฮะเป็นปลาแซลมอนย่างนะครับแล้วก็ไข่ดาวนะฮะแล้วก็จะมีนะครับผมสาหร่ายนะฮะนะครับผมตอนเด็กๆนะฮะใครสงสัยว่าสาหร่ายอันนี้ก็ปกติตอนเด็กๆเราจะกินเล่นกันนะครับผมสำหรับญี่ปุ่นนะฮะเขาจะทำแบบนี้นะครับผมข้าวห่อสาหร่ายอย่างนี้นะครับรสชาติก็พอใช้ได้นะครับเค็มๆเข้าเปล่านะครับผมปลาแซลมอนก็ถือว่ารสชาติดีนะครับผมอร่อยมากครับ
นข้าวนะครับปกติคนญี่ปุ่นเขาไม่ทำนะเป็นวิธีกินของแบบประเทศไทยเรานะผสมผสานวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะครับอร่อยมากครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องอันทรัคเกอร์จะแปลด้วยนะครับ สวัสดีครับ